ห้องเก็บดินปืน ห้องเก็บดินปืน ครับข้างหน้าเราคือคลังทุ่นระเบิดปืน คือสั่งเสียงจะเข้าไปตรงนี้ เข้าไหมพี่ แล้วข้างในก็จะมีทหารอยู่ เวลายิงเสร็จตุ้มมันก็จะหมอบลงมาคน ค่ะ ไทยเลยเรียกว่าปืน เป็น เสือ เสือ ห ห ม ม อ อ บบ ครับ ม วิธียิงก็คือ คนยิงจะต้องอยู่ข้างนอกเลย โอ้โห กระตกเชือก อ๋อ ให้ไกลสับปัก ครับเนี่ยเราตอนเรียนยืนอยู่ในเรือหลวงแม่กลอง ป้อมพระจุลจอมเกล้าจะเห็นปืนเสือหมอบ7 กระบอกอยู่ด้านนี้ วันนี้เรามาเยือนสถานที่แห่งประวัติศาสตร์จากวิกฤตการณ์รศ112 ที่เอกสารภาษาอังกฤษเรียกว่าสงครามฝรั่งเศสสยามค่ะ เรื่องราวการต่อสู้บริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้าและป้อมผีเสื้อสมุทรถึงแม้จะนำมาซึ่งความสูญเสีย แต่การได้หวนกลับมาที่นี่อีกครั้งทำให้นึกถึงการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษไทยค่ะ คลิปนี้เราถ่ายทำเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ หลังการชมหอชมเมืองสมุทรปราการ ซึ่งขณะนั้นก่อสร้างภายนอกแล้วเสร็จ เหลือการตกแต่งบรรยากาศภายในค่ะ หลังจากลงจากหอชมเมืองสมุทรปราการแล้ว จุดหมายต่อไปของเราคือป้อมผีเสื้อสมุทรบนเกาะเล็กๆ ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ซึ่งการเดินทางของเราในครั้งนั้น มีท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสมุทรปราการ คุณสมเทพบุญกว้างเป็นเพื่อนร่วมทางนะคะ และถ้าพูดถึงป้อมผีเสื้อสมุทรค่ะ ช่วงแรกเราเข้าใจว่าเป็นเขตทหาร อาจจะไม่สะดวกในการเข้าไปเยี่ยมชม แต่พอเราติดต่อไปนะคะ จึงทราบว่าป้อมผีเสื้อสมุทรคือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ฟรีเลยค่ะสำหรับการเดินทางไปป้อมผีเสื้อสมุทรนะคะ วันนั้นเราเลือกวิธีการนั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือวิบูลย์ศรีค่ะ อัตราค่าเรือก็6 บาทเท่านั้นเองค่ะนั่งเรือชมวิวกันไปไม่นานนะคะเราก็เห็นป้อมผีเสื้อสมุทรอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะวันนั้นเราก็บอกคนขับเรือค่ะว่าเราต้องการจะไปป้อมผีเสื้อสมุทรเพราะฉะนั้นคนขับเรือก็จะแวะไปจอดส่งเราบริเวณทางเข้าป้อมนะคะเพราะว่าตามปกติแล้วเรือก็จะไปจอดอยู่บริเวณท่าของพระสมุทรเจดีย์ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มารถโดยสารสาธารณะหรือขับรถมาก็สามารถมาจอดบริเวณวัดพระสมุทรเจดีย์ได้นะคะจากนั้นก็ขึ้นสะพานตรงนี้เลยค่ะหลังจากนั้นก็เดินชมวิวทิวทัศน์ที่เขียวขจีบริเวณโดยรอบตรงนี้เลยนะคะสักพักหนึ่งก็จะถึงทางเข้าป้อมผีเสื้อสมุทรแล้วค่ะแต่ไหนๆมาที่พระสมุทรเจดีย์กันแล้วก่อนจะเข้าไปชมป้อมผีเสื้อสมุทรเราพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของพระสมุทรเจดีย์กันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับพระสมุทรเจดีย์แต่เดิมตั้งอยู่บนเกาะกลางปากแม่น้ำเจ้าพระยาท้ายป้อมผีเสื้อสมุทรต่อมาชายตลิ่งฝั่งขวาของแม่น้ำตื้นเขินงอกออกมาเชื่อมติดกับเกาะอันเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ปัจจุบันจึงไม่มีสภาพเป็นเกาะให้เราได้เห็นแต่ผู้คนก็ยังคุ้นเคยกับการเรียกพระเจดีย์แห่งนี้ว่าเจดีย์กลางน้ำค่ะเอาละค่ะและจุดหมายต่อไปของเรานะคะอยู่ตรงข้ามพระสมุทรเจดีย์นั่นคือป้อมผีเสื้อสมุทรค่ะวันนี้เรานัดหมายกับคุณเมธีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของป้อมผีเสื้อสมุทรนะคะคุณเมธีบอกว่าจะพาเราชมโดยรอบป้อมผีเสื้อสมุทรเลยค่ะพี่เมธีใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะ พี่เมธีครับ ต้องถามหน่อยพูดถึงคำว่าป้อมผีเสื้อสมุทร ครับ ดิฉันสงสัยเรื่องชื่อก่อน ครับ ทำไมต้องมีคำว่าผีเสื้อสมุทรด้วยอะคะ ต้องเรียนว่าป้อมผีเสื้อสมุทรเนี่ย ค่ะ เป็นป้อมปราการเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ ครับ 1 ใน 24 ป้อมนี้เป็นป้อมที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย ค่ะ ทรงให้สร้างขึ้นเมื่อพศ 2362 ค่ะ และพระราชทานนามว่าป้อมผีเสื้อสมุทร ทำไมถึงเป็นผีเสื้อสมุทรรูปร่างหน้าตาส่วนไหนเหมือน ถ้าเป็นมุมสูงจะเป็นเหมือนผีเสื้อไม่ ลักษ ใช่ ณะคล้ายๆครับ ลักษณะคล้ายๆผีเสื้ออ๋อ แต่ท่านพระราชทานนามว่าป้อมผีเสื้อสมุทร ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่2362 ก็เป็นป้อมปราการ1 ใน 24 ป้อมเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้เป็นหนึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาปุ๊บเนี่ย
ป้อมพระจุลจอมเกล้าหลักกิโลเมตรที่ ครับ 1 ป้อมผีเสื้อสมุทรหลักกิโลเมตรที่ 9 ป้อมนี้รัชกาลที่2สร้างรัชกาลที่3ซ่อมรัชกาลที่ 5 ใช้งานรอสอ112พอดีเป๊ะ รส112 ป้อมนี้มีบทบาทยังไงบ้างคะ ป้อมนี้บทบาทอะไรบ้าง ป้อมนี้ปุ๊บเนี่ยเมื่อถึงรัชกาลที่2สร้างไว้ ค่ะ พอยุครัชกาลที่3ก็มาทำกำแพงปีกกาทั้งหมด ค่ะ ขยายให้ใหญ่ขึ้น ครับ ก็สร้างความแข็งแรงให้เกิดขึ้น พอมาถึงยุครัชกาลที่ 5 ก็ทรงให้พระยาชนยุทธโยธินเนี่ยสร้างป้อมใหม่เลย ค่ะ ก็คือถอดปืนออก สร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ อิฐทุกก้อนจะสลักคำว่าลอนดอนหมด อืม ปืนทุกกระบอกก็จะสั่งซื้อมาจากอังกฤษ10 กระบอก ค่ะ เอาไว้ป้อมพระจุลจอม9 7 ไว้ที่ป้อมพิเศษหมู่3ก็รวมแล้วเป็น10 กระบอก และค่ำคืนเดียวกันนั้น ที่ท่านเสด็จมาดูปืนที่ป้อมพระจุลจอม9ท่านก็มาดูปืนที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ประทับตรงท้ายป้อมพิเศษสมุทรประทับ ค่ะ ลงเรือ เช้าก็ลงเรือกันเชียง ข้ามไปอำเภอเมือง อำเภอเมือง ค่ะ แล้วก็เปิดรถไฟสายแรกของจังหวัดสมุทรปราการ โอ้ในวัน จาก เดียว ท้ายขบวนขึ้นเข้ากรุงเทพครับ แล้วที่บอกบทบาทสมัยรส112 ป้อมนี้มีบทบาทอะไร นี่ บ้าง ครับอย่างที่ คะ ผมเรียนให้ทราบมาท่านเปลี่ยนปืนแล้วปุ๊บเนี่ย ค่ะ เมื่อทำสงครามกับเรือฝรั่งเศสเข้ามา ผ่านป้อมพระจุลจอมเกล้าเมื่อพ้นรัศมีปืน ก็มาถึงรัศมีปืนของป้อมพิเศษสมุทร อืม ปืนอันบอกเนี้ยยิงได้ 8,040 เมตร ป้อมพิเศษอยู่หลักกิโลเมตรที่ อืม 9 เพราะฉะนั้นเมื่อป้อมพระจุลจอมเกล้าหมดมุมยิง ป้อมนี้ก็ยิงต่อได้เลย แต่ อืม ถามว่าทำไมเราถึงแพ้ด้วยกำลังอาวุธเราก็ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น แต่ว่าก็ไม่ทันสมัยสู้กับฝรั่งเศสเขาได้ครับการคำนึงถึงทางรบเมื่อเรายิงปืนแล้ว ถ้าหันทางซ้ายสุดต้องหยุดยิงครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตามทำสงครามอะไรก็แล้วแต่ต้องนึกถึงประชาชนเป็นหลัก อืม มันก็เลยยิงแค่มุมแคบๆในร่องน้ำเจ้าพระยาเท่านั้นครับผม ยิง ครั อบ อก แล้วปัจจุบันป้อมผีเสื้อสมุทรประชาชนเข้ามาได้ใช่ไหมคะ ครับผม ค่ะ ป้อมพิเศษสมุทรเนี่ยปิดมา 80 ปี ค่ะ เต็มๆเนื่องจากว่าป้อมพิเศษสมุทรเนี่ยปุ๊บเป็นคลังเก็บทุ่นระเบิดเมื่อสมัยนั้น อ๋อครับ ครับ ค่ะ แล้วก็เป็นคลังเก็บดินปืนด้านในค ค่ะ รับเดี๋ยวพี่จะได้เห็นหมดเลย เราเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้ามาชมได้นานหรือยังคะ ตั้ง2 ปีเศษๆครับ อ๋อ ประมาณ 2 ปีเศษ ค่ะ ๆ ค่ะ ครับ และอย่างเวลามาแน่นอนคงไม่สามารถมาถึงแล้วเดินชมเองได้ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนหรือยังไง ถ้า คะ มาปุ๊บก็สามารถเดินชมได้ อ๋อ เลยค ได้ รับผ เล ม ย ครับ เพราะเห็น ผม เป็นเขตทหาร เพราะฉะนั้นก็แต่ เรา นำ เปิ ช ด ม เราเปิดให้เที่ยวชมได้เลยครับ โอ้ดีจัง เพราะว่า ดีจัง ตอนนี้เราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะ อืม เหมือนจะใครก็มาได้ครับ ค่ะ ผมครับโอเพน ค่ะ แล้ว และอย่างที่เนี่ยเราใช้โลโก้คำว่าป้อมเชื้อสมุทรเนี่ยใช้ช้าง อ๋อ ช้างสื่อความหมายถึงรัชกาลที่235 ค่ะ เพราะว่าลักษณะของธงช้างยุคที่ 4 ของเทศสยามเรา ประเทศไทยเรามีธงชาติทั้งหมด 7 ยุค ค่ะ อืม ป้อมพิเศษสมุทรใช้ธงยุคที่ มีช้างด้ว 4 ย ครับก็ธงลักษณะอย่างนี้ยครับ อ๋อ นี่ไงมีข้างใน ครับ มีเยอะเลย ครับ ค่ะ เราก็มีแค่4ผืนให้ดูแค่นั้นเองครั ค่ะ บผมเรียนพี่อย่างนี้ว่าปี2562 เป็นปีแรกที่มีการราชาพิเศษกของรัชกาลที่ 10 รัชกาลที่10 ครับ ค่ะ มีการพลีกรรมตักน้ำป้อมผีเสื้อสมุทร อ่า ป้อมผีเสื้อสมุทรถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งหนึ่ง ของจังห ใน วัดสมุทรปราการมาตักที่นี่ ตักที่นี่ครับผมใช่ไหมฮะ ใช่ครับ โดยใช้เรือทนกท2เนี่ย ค่ะ ลำเนี้ยที่จอดมา 80 ปีแล้วเขาอยู่มาเพื่อสิ่งนี้ อยู่ด้านหน้าฟังแล้วยังรู้สึกอุ๊ยประทับใจอยากจะไปเห็นแล้วเพราะฉะนั้นรบกวนคุณเมธีวันนี้นำชมเลยนะคะ ได้ครับผม พี่เห็นว่าเป็นกำแพงโค้ง ค่ะ ๆจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นกำแพงรอรับแรงอัดระเบิด ปืน ข้างในเนี่ยเป็นประตูทางเข้าหลุมปืน ค่ะ ปืนจะอยู่ด้านใน ครับ มีคลังดินปืน ค่ะ เมื่อคลังดินปืนเกิดปะทุระเบิดตุ้ม แน่นอนที่สุดก็ต้องพุ่งออกทางประตูทางอากาศเยอะๆตรงนี้ก็คือจะเป็นกำแพงรอรับแรงอัดระเบิด อ๋อรอบ ซึ่งไม่ให้ไปกระทบกับกำลังพลด้านหลัง นี่ครับ ความแข็งแกร่ง อันนี้เป็นแผ่นบล็อกหินทรายนะครับ ค่ะ บล็อกหินทรายครับ สมัยกรุง หินท ศรี ราย อยุธยาครับ อืม เนี่ยครับ นี่คือรองรับได้เลย แรง อันนี้อิฐจากลอนดอน อ๋อ ที่ว่าอีจากลอนดอน ทุกก้อนก็จะมีสลักคำว่าลอนดอนหมด แล้วก็เป็นที่ดึงปืนด้วย ปืนสมัยก่อนจะใช้ปืนใหญ่ เวลาเราจะเอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวดึง อ๋อ เหนียวขึ้นมา เหนียว ค่ะ ปืนขึ้นมาจากกับทางเข้าหลุมปืนครับ ค่ะ อืม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูทางเข้าป้อมปืนเสือหมอบก่อน ได้ ครับผม ค่ะ เชิญครับ ที่เราเดินเข้านี่เรียกว่าเดินเข้าอะไรนะคะ อันนี้ทางเราเดินเข้าทางหลุมปืนครับ หลุมปืน หลุมปืนเสือหมอบ หรือปืนอาร์มสตรองนั่นแหละครับ ค่ะ เข้าไปปุ๊บก็จะเจอคลังเก็บดินปืน พี่ดูจากประตูครับ นี่คือไม้สักแท้ๆครับ ประตูไม้สัก ครับ
เราก็ แล้วที่เป็นช่องนี่คืออะไรอะคะด้าน ห้อง ข้าง 2 ห้องเนี่ยคาดว่าเป็นห้องในยาม ห้อ จะ ง ตรวจ ในยาม ความเรียบร้อยว่าใครจะเข้าใครจะออก เพราะว่าข้างในเนี่ยปุ๊บเป็นเขตยุทธวิธีเขาคงไม่ให้คนทหารข้าราชการเล็กๆเข้ามา อ๋อค่ะ ครับ2 ห้องเนี่ยเป็นห้องฝังเก็บดินปืนใช่ไหมฮะ อ๋อ ตก ตอน เมื่อ แร วาก นนี้ จะเป็นห้องในยาม ครับ 2 ห้องซ้ายขวาของเราตอนนี้เป็นห้องเก็บดินปืน ห้องเก็บดินปืนสมัยนั้นเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดู เข้าได้ใช่ไหมคะ เข้าได้ครับเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะพญาชนชุนศิลป์ท่านสร้าง พี่ดูเนี่ยดูแบบเอาละกัน ค่ะ พี่ดูอย่างนี้เฉินๆก็คือเป็นห้องธรรมดา ค่ะ เดี๋ยวพี่เข้าไปข้างใน ผมพาพี่ไปเที่ยว ห้องเก็บดินปืนเลยนะ ครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับถ้ามีผมไม่อยู่ ครับ ห้องเก็บดินปืน ห้องเก็บดินปืน ครับ ค่ะ ห้องเก็บดินปืนเลยในนี้ ร้อนไหมครับ เราเข้ามาเนี่ย1 2 3 4 5 6 10 คนยังไม่ร้อนเลย ไม่ร้อน แล้วเขาเริ่มเคลื่อนย้ายออกไปสักเมื่อไหร่คะ ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเขาส่งมอบให้กับป้อมผีเสื้อสมุทรประมาณปี 29 ประมาณครับ ค่ะ รูเนี่ยคือเป็นรูระบายความชื้น ที่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้คล้ายๆกับตรง เป็น ห้อง ท่ ใน อข้าง ยา บ ม นครับ อ๋อ อันนี้รูระบายความชื้น ค่ะ อันนี้เมื่อมันร้อนปุ๊บอากาศจะเข้ามาทางนี้ ผมมุดรอบหมดแล้ว อ๋อเหรอคะ มันมุดได้อีกครับพี่ มันมีกำแพง เป็นช่องใช่ไหม มันมีกำแพงมุดได้อีกไม่ร้อนด้วย หลบได้เลยนะ ที่บอกเป็นห้องเก็บดินปืนแสดงว่าเมื่อก่อนโซนนี้คือสำคัญมากๆเลย ต้องเย็นตลอด ครับ มันต้องไม่ร้อนไม่เย็นไม่ชื้น อันนี้คือช่องระบายลมนี่ครับพี่ ค่ะ ยื่นมือเข้าไปมันมีความเย็น ครับ ค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมันมีลมดันออกมา ครับ แต่ว่าอ่อนๆ ครับ เย็น ทุกอย่างต้องลมต้อง ครับ ระบาย หนึ่ง ระบาย ไม่ร้อน ค่ะ ไม่เย็นมาก ค่ะ แล้วก็ไม่ชื้น ไม่ชื้น ครับ ท่อนี้เมื่อมันร้อนมาก ค่ะ ๆ มันก็จะระบายอากาศออก ค่ะ เมื่อมันเย็นปุ๊บไม่มีลมอากาศมันชื้นข้างในมันก็จะดูดเข้ามาเอง นี่ถ้านึกย้อนกลับไปเป็น100 ปีก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมากเลยนะ มากๆครับ อันนี้เก็บดินปืน ค่ะ เมื่อมีที่เก็บดินปืนแล้วก็ต้องมีปืน ระบบดินปืน ครับแล้วก็ต้องมีเก็บดินปืน เก็บลูกปืน ค่ะ ครับ แล้วก็มีปืนครับ อันนี้คือปืนอาร์มสตรองครับ หรือปืนเสือหมอบ ปืนเสือหมอบ ที่ป้อมผีเสื้อหมุดมี3กระบอก ค่ะ ถ้าพี่ไปป้อมจุลจอมเกล้าพี่ก็จะเห็นปืนที่ทาสีแล้ว ค่ะ แต่ถ้าพี่มาที่นี่ปุ๊บท่านเราก็จะเห็นปืนที่มีฟางพลาสติกเหมื อันนี้เดิมๆเลย ครับเนี่ยครับยังเดิมๆหมด ที่นี่มี 3 กระบอก 3กระบอกครับ ที่บอก 3 กระบอกนี้ที่บอกว่ามีโอกาสได้ใช้งานตอนรศ112 ใช้งานแน่นอนครับ เพราะว่า ใช้งานตรงนั้ ส น ง แหละ คราม ใช่ไหม เนี่ย คะ ปุ๊บเนี่ยเมื่อเรือข้าศึกขานเข้ามาปุ๊บเนี่ย ค่ะ มันต้องสั่งยิงอยู่แล้ว อันนี้มันจะยิงได้ พอใช้กำลังพล10 คน เวลายิงเสร็จตุ้ม มันก็จะหมอบลงมาคนไทยเลยเรียกว่าปืนเสือหมอบครับ ต้องยกปืนขึ้นไป อ่ายิ ยิงเสร็จก็หมอบลง ครับ ถึงเรียกปืนเสือหมอบ ใช่ครับผม ใช้กำลังพลยิงปืนกระบอกนี้กำลัง10 นายนะครับ โอ้ ไม่ใช่น้อยเลยครับ ค่ะ อ๋อ นี่ไง อันนี้คือเวลายกปืนขึ้น ใช่ครับกำลังพลเขาก็จะเนี่ยครับ อ๋อ ต้องยกปืนให้มันขึ้น อย่างถ้าโยกเสร็จแล้ว ค่ะ ปุ๊บเนี่ยมุดใส่ลูกปืนไปแล้ว ค่ะ ใส่ ใส่ดินปืนเรียบร้อยแล้ว โยกขึ้นครับ ก็คือเมื่อก่อนเวลาจะยิงปืนก็ต้องเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันโยกตรงนี้ โยกหนึ่ง ปื คน จะได้ยกขึ้น 1 คนหมุน 4 ให้ชัชนาน ค่ะ 2วิ่งปักธง1เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้ทำให้สวยงามนะครับ อ๋อ นี่ที่ปักธง แต่หมายความว่าผู้บัญชาการในสั่งการยิง ค่ะ ว่าสั่งปืนหันไปทางนู้นปุ๊บผมก็จะเป็นหน้าที่ธงวิ่งเอาธงไปปักตรงนู้น ค่ะ 4 คนนี้เขาก็หมุนปืนตามไปหาธ อ๋อ ง เพราะ คือ มันไม่ต้องใช้ ทิศทาง ศูนย์กลางหรอก ทิศทางยิง ครับ ทิศทางการยิง มันไม่ต้องใช้ศูนย์กลาง เพราะว่าตูมเดียวมันก็กระจายหมดแล้วครับ แต่ที่บอกในการยกขึ้นยกลงนี่คงไม่ใช้เวลานาน 3 นาทีครับ อ๋อ 3 นาทีเหมือนกัน 3 นาทีครับ อ๋อ รวมทั้งบรรจุก อ่า ระสุ บร น รจุคือ 3 นาทีต่อ 1 นัด แล้วปืน3 กระบอกอยู่มุมไหนของที่ป้อมนี้บ้างคะใก นี่ ล้ ครับ ๆกันไหมคะ เดี๋ยวผมพา อ๋อ ไปดูเลย ใกล้ ครับ ๆกันเลย คนสั่งยิงก็ต้องอยู่ข้างนอกใช่ไหมเพราะต้องเห็นเป้าหมายใช่ไหม ใช่ครับ เวลายิงไงคะเขาดึงตรงไหนยังไง ก็จะมีเจ้าที่คนหนึ่ง เอา ถือ ลูกกระสุนใส่ เอาลูกกระสุนใส่ ใส่ ค่ะ เข้าไป เจ้า นี่ ที่คนเอาดินปืนใส่ ค่ะ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บ มันต้องมีฝาปิดอีกอันหนึ ไม่ ง ใช่ ใช่ไหม ฝาปิดตรงนี้จะมีลูกลอกอีกลูกหนึ่งต้องเรียนว่าลูกลอกลูกนี้เราถอดเก็บ แล้วยิงยังไงคะวิธียิง เอาวิธีปุ๊บตรงนี้จะมีนกอยู่อันหนึ่ง ค่ะ วิธียิงก็คือ คนยิงจะต้องอยู่ข้างนอกเลย โอ้โห ก็ตกเชือก อ๋อ อ๋อ ให้ไกลสับปัก ครับอยู่ใกล้ๆไม่ได้ตายแน่ ใช่ น้ำหนัก 5 ตันนะครับ รัศมีไปได้ไกลขนาดไหน 8,040 เมตร 8,040 เมตร 8 8 กิโล ครับ 8 กิโล ป้อมผีเสื้อสมุทรอยู่เกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลักกิโลเมตรที่ 9 อ๋อ คือรับมาจากป้อมพระจุลจอมเกล้า ป้อมพระจุลจอมเกล้าหลักกิโลเมตรที่ 1 อ๋อ เราก็ช่วยป้องกันประเทศ ใช่ พอจากป้อมนู้น อัน ก็มา นี้ ป้อม ต้องเรี นี้ ยนว่า
พระเนตรประกันของรัชกาลที่2เนี่ยท่านยาวไกลมาก ค่ะค่ะ ให้สร้างป้อมปราการเกาะกลางแม่น้ำไว้ แล้วก็24ป้อมในร่องน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด ค่ะ ก็มีป้อมพระจุลจอมเกล้าป้อมนี้ป้อมพ ค่ะ ระจุลจอมเกล้าเดิมทีชื่อป้อมแหลมฟ้าผ่า อืม แล้วป้อมผีเสื้อสมุทร ค่ะ ป้อมนาคราชอยู่ฝั่งอนุนนั่นแหละเลื่อยไปเลยก็เสือซ่อนเล็บเสือคาบดาบไล่ๆกันไปถึงป้อมปราการข้าง ถึ ใน งตรง เลยครับ โน้นเลย แล้วนี่ไม่แปลกใจที่บอกว่านี่เป็นที่มาของชื่อจังหวัดสมุทรปราการ ครับ ใช่ไหมคะเพราะเรามีป้อมปราการ ครับ นะคะ ท่านมองออกว่านักล่าในคมจะต้องมาทางน้ำเพราะการฝึกก็คือมาทางน้ำแน่นอน ค่ะค่ะ การที่จะเข้ากรุงเทพก็ต้องเข้าทางแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่ ต้องผ่านป้อมจุดแน่นอน เราจะต้องสร้างป้อมตรงนี้แหละไว้ ใช่ ป้องกัน ครับ ประเทศนะคะป้อมพระจุลจอมเกล้ามีกี่กระบอกนะคะ 7 กระบอก 7 กระบอกที่นี่มี 3 กระบอก 7 กระบอกเพราะว่านั่นคือปากอ่าว ปากอ่าวเลยอันนั้นสำคัญเลย สำคัญหนัก ใช่ ครับ ค่ะ สำคัญหนัก ค่ะ มี 7 กระบอกที่นี่มี3กระบอกถือว่าถ้ามีมากไปก็หมกป่วยการ เพราะว่า มันมีบ้านเรือนผู้คนที่บอก ใช่ เราไป ครับ ไม่ได้ เราก็ต้องยิงแค่ในรัศมี ใช่ ของในร่องน้ำเท่านั้นเองครับปืน3กระบอกก็มีนี่ครับ1 2 3ครับ อันนี้ห้องอะไรคะคุณเมธี อันนี้คือห้องเก็บลูกปืนครับ ห้องเก็บลูกปืน ดูเผินๆก็ไม่มีอะไร ค่ะ แต่ขอให้คุณกันนิการดูสถาปัตย์นี่คือสถาปัตย์ของอังกฤษใช่ไหมครับ ค่ะ อันนี้คือบานพับ ค่ะ ที่เป็นทองเหลือง อื สมัยนั้นเลยครับถอดแบบ ประตูนี้ มา ไม้สักไหมคะเนี่ย ไม้สักครับ อืม คุณกันนิการลองกระซิบที่ตรงแผ่นเหล็กนะครับ กระซิบเพื่ออะไร ตร คะ งนี้ตรงนี้ตรงนี้ ผมจะฟัง ฮัลโหล1 2 3 4 อ๋อ 5 เสียง ได้ยินใช่ไหมคะ ด้ยิ มันจะเป็นแผ่นกรองเสียง อ๋อคือเวลาอันนี้คือใครคนจะมาพูดคะ ก็ผู้บัญชาการท่านก็สั่ง ผู้ เอา บั ลู ญ ก ชาการ ปืนมา แต่ ก็ ว่า ทหารก็ไม่ ไม่ พูดเพราะหรอกครับลูกปืน คือสั่ง ประมาณ เสียง เนี้ย จะเข้าไปตรงนี้ เข้าไหมพี่ แล้วข้างในก็จะมีทหารอยู่ นู้นเขาอยู่นู้นผู้บัญชาการสั่งว่าลูกปืนเนี่ยเขาก็จะหยิบไปเจ้าหน้าที่ก็จะหยิบไปเลย เพราะเสียงมันก้องอยู่แล้ว ห้อง 10 เอาลูกปืนมา อ่าครับ ห้อง 12 เอาลูกปืนมา ห้อง 9 เอาลูกปืนมา คือผู้บัญชาการอาจจะอยู่ตรงนู้น นู่นนะครับ เสียง อยู่ มันจะเข้าตรงนี้ เขาเองอัตโนมัติครับ อันนี้เป็นความคิดของเขาที่ว่าเป็นแผ่นกรองเสียงที่ดี มาแรกๆผมก็งงเคาะมันก็ดังอ้าว ค่ะ คืออะไรก็เลยศึกษาอ๋อมันเป็นแผ่นกรองเสียง ไม่งั้นเดินไปบอกทุกห้องไม่ทันแน่ใช่ไหม ไม่ทันหรอกครับ มัน ผู้บัญชาการคนเดียวทำไม่ทันครับ แล้วตัวดูดเสียงเข้าไป ครับ ค่ะแล้วห้องนี้ตอนนี้คือปิดถาวรหรือยังไง ไม่ปิด คะ ทวันก็เปิดให้ เปิ ดู ด ได้ เข้าไป ครับ เป็น พี่ อะไรบ้างคะอยากเห็น โล่งๆพี่ ตรงเนี้ยที่ไม่ร้อนเพราะพี่สังเกตท่านบนก็จะมีลำโพงเหมือนเดิมเห็นไหมท่อระบายอากาศเช่นเดียวกันครับ ค่ะ คือมีปืน3มีห้องเก็บกระสุน10ใช่ไหมคะ 10 ครับผม ค่ะ ทุกห้องเนี่ยปุ๊บเนี่ยกำแพงเนี่ยนะครับถูกสร้างโดยปูนขาวผสมน้ำตาลทรายแดงนะครับ ทำไมต้องมีน้ำตาลทรายแดงคะ ก็สมัยนั้นนะครับ ค่ะ ให้มันเหนียว ให้มัน อ๋อเหรอ ปูนขาวผสมน้ำตาลทราย โอ้ แด ย ง ห้องนี้เหมือนมีเป็นห้องอีกชั้นหนึ่งเลย เป็นห้องเก็บลูกปืนเหมือนกันครับเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูได้ เข้ามา พี่ สร้าง จะสังเกตได้คุณกนิกาว่า ค่ะ ถ้าจะขโมยลูกปืน ค่ะ เข้ามาก็ชนแค่ตรงนี้ ยังมาติดล็อกนี้อีก ค่ะ ครับ ต้องสั่งผ่านตรงนี้ ต้องรูออกรูนี้เท่านั้น อ๋อ เดี๋ยวเราดูปืนเสร็จแล้ว ค่ะ สามก็บอกครบ ครบแล้ว ห้องเก็บลูกปืนดูครบ ค่ะ นี่ครับผม พี่เห็นไหมว่ากำแพงเนี่ยปุ๊บมันมี 3 ชั้นด้วยกัน ค่ะ ตรงเนี้ยร่องรอยของป้อมปราการก็คือกำแพงของรัช คื กา ค ล วาม ที่สอง สูง สร้าง เท่านี้ ประมาณนี้ ตอ ครั น บ รัชกาลที่สองความ ครับ สูงจะอยู่ พอ เท่านี้ ยุครัชกาลที่สามก็มาสร้างกำแพงปีกกา ค่ะ ใหญ่ขึ้นมา ก็เหนือศีรษะเหมือนกัน พอถึงยุครัชกาลที่ 5 ปุ๊บ เราสร้างใหญ่เลย เพื่อความมั่นคงด้วย เพื่อความมั่นคงของ ปลดภัยด้วย ป้อมปืนครับ ก็สร้างเต็มที่เลยครับผม อ๋อแสดงว่าสมัยก่อนเขาก็อาจจะขึ้นบันไดตรงนี้แหละใช่ไหมคะ ครับ มายืนส่องตรงนี้หรือเปล่า ใช่ประมาณนั้นเลยครับ อืม เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นน้องลากเตี้ยเลย อ๋อ ด้านหน้าผมนี่คือศาลเจ้าแม่ผีเสื้อสมุทร ค่ะ อ๋อแล้ว ซึ่งเป็นศาลที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้สร้างขึ้น ค่ะ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของกำลังพลที่นี่ อืม เพราะที่นี่คือป้อมปราการ ค่ะ และประชาชนแถวเนี้ยทั่วๆไปเนี่ยศรัทธามาก ค่ะ ครับ แล้วที่ติดกันล่ะคะ ที่ติดกันก็คือศาลเจ้าพ่อลิ้นทะเลดำครับผ ค่ะ ม ข้างหน้าเราคืออะไรคะ ข้างหน้าเราคือคลังทุ่นระเบิด นี่คือสถานที่เก็บทุ่นระเบิดของประเทศสยาม
คือก็มีมาตั้งแต่สมัย 2481 ครับ 2481 ก็ ครับ หลังมา หลังมา อีก ครับ หน่อย ผมหลังมาแล้วก็มาสร้างเป็นคลังทุนระเบิดไว้ที่นี่ครับ ค่ะอ๋อเมื่อกี้เป็นที่เก็บทั้งดินปืนและกระสุน ครับ และปืน ครับ อันนี้เป็นคลังทุ่นระเบิด ทุ่นระเบิดครับจะสังเกตเห็นไหมครับที่เนี่ยเสาเนี่ยเห็นเสานี้ปุ๊บเราก็มองเป็นเสาไม้ธรรมดาใช่ไหม ใช่กำลังจะถาม อันนี้ไม่ใช่เสาธงนะครับ ค่ะ เป็นเสาสายล่อฟ้า เสาต้นนี้ทำจากไม้สักทั้งต้น ค่ะ คุณกนิกาลองคิดดูว่าไม้สักทั้งต้นแล้วยาวขนาดเนี้ยต้องใช้ต้นขนาดไหนเนี่ยมีทั้งหมด 3 ต้นครับ ค่ะ แล้วยืนต้นโดยไม่มีรอยต่อ มันต้องแข็งมากนะครับ ต้องใช้ต้นใหญ่เหลา เหลา ปกจนเหลือแต่แกน เนี่ยเหลือเท่านี้ครับผม ทำไมข้างในชุดไทยเยอะจังเลยอะคะ ในคลังทุ่นระเบิดเนี่ยเมื่อปี 54 ครับผม ค่ะ ที่ป้อมผีเสื้อสมุทรเนี่ยตรงที่เราไปไหว้ศาลเจ้าแม่ ค่ะ ผีเสื้อกี้เนี้ยข้างใต้อะครับ มันมีเรือจมอยู่ลำหนึ่ง ม อายุประมาณ 300 ปีแล้ว ค่ะ อ๋อ แล้วส่วนเนี้ยที่ลอยขึ้นมาคือโขนเรืออ ม คนทรงให้ชื่อว่าโขนเรือเจ้าแม่ปาราวตี แล้วอันนี้หมายถึงว่าชาวบ้านมากราบไหว้อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่ ส เรา มประสงค์ครับ อ๋อสมประสงค์ก็ ครับ เลย ผม นำมาขอบ รับ คุณมา เมื่อ ข ปี อ 54 ไม่มีอะไรเลย ผมมาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ไงขนเรือเจ้าแม่ปานราวตี ครับ อ๋อ ก็เลยให้เอากลับมาไว้ที่ป้อมนี้ทำพิธี ทำจากไม้ ครับ สนทนากับร่างทรงจึงทราบว่าขนเรือลำนี้เป็นของเรือสำเภาขนสินค้ามาจากอินเดียชื่อปานราวาตี มาค้าขายและอับปางลงอ๋อสันนิษฐานว่าอายุประมาณ 300 ปี แต่เพิ่งค้นพบปี 54 นี่เองนะคะ ตอนนี้ป้อมผีเสื้อสมุทรตอนนี้ ค่ะ ต่ำกว่าน้ำทะเลประมาณเมตรฝ่า ค่ะ แล้วก็ขนเรือเนี่ยจมมาประมาณ 300 ปี เมื่อมันถึงจุดหนึ่งขนเรือก็หลุดขึ้นมา อธิบายคำว่าขนเรือหน่อยค่ะ ขนเรือก็ คือ ยังเรือลำหนึ่งเนี่ยครับผมขออนุญาตอันนี้เลย ค่ะ แล้วกัน สมมติเรือลำนี้ ค่ะ สิ้นสุดแค่ตรงนี้ ค่ะ ขนเรือก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ เขาเรียกว่าส่วนไหนของเรือส่วน ปลายสุด ส่วน ของ ปลาย เรือ สุด ครับ อ๋อ นี่ไง ถ้าเป็นในรูปเราจะเห็นก่อนที่จะมี ครับ เสื้อผ้ามา ครับ ตรง คือจะเป็น เราก็ ทรงนี้เลยเหมือน ใช่ ผู้หญิ ครั ง บ เลย อยู่ในอาคารตรงเนี้ยแล้วอาคารเกิดล้มผมก็ยกเองเลย อ๋อ แต่แม่ขออนุญาตยกแล้วอุ้มออกเลยครับ อ๋อ 5-6 คนยก คือ เลย ถ้าไม่มีเสื้อผ้าตรงนี้แล้วก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย ใช่ครับ มันเป็นผู้หญิงรูปผู้หญิง ตรงนี้คือคลังทุ่นระเบิด คลังทุ่นระเบิด พี่สังเกตเห็นตรงนู้นไหมครับ ค่ะ อันนั้นไม่ใช่คานนะครับ ค่ะ อันนั้นคือที่ลำเลียงทุ่นระเบิด อ๋อ ข้างบนจะมีรางรถไฟนะครับ ค่ะ แล้วก็ทุ่นระเบิดก็จะไหล เอายกทุ่นระเบิดเสร็จแล้วก็ไหลเข้าไปวางข้างใน เพราะทุ่นระเบิดลูกหนึ่งหนักประมาณ 5 ตัน เรามีอันเนี้ยคานเนี้จะมี 2 อันท่านนี้อันด้านนู้นอันหนึ่งก็คือทางนี้ยกเข้าทางนู้นยกออก เพราะจากตรงนี้ไปเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บก็จะมีสะพานไปถึงท่าเรือ ก็จะมีทางรถไฟไปอีก เขาเรียกว่าสะพานลำเลียงทุ่นระเบิด เพราะว่าเข็นไม่ไหวยก คือ1ลูกระเบิดเนี่ยมันจะกระแทกไม่ได้ ครับ มันต้องวิ่งแบบนิ่ม นิ่ม ๆ นิ่มๆครับ ต้องเป็นทางรถไฟที่เสมอ ถ้าเราเข็นทุ่นระเบิดมาจากตรงนู้นนะจากตรงนู้นมาถึงเนี่ย ค่ะ ประมาณ300กว่าเมตรกำลังพลแบกไม่ไหว ถ้าแบกมาถ้ามีลนก็มีตาย อันตราย อืม เพราะฉะนั้นทางรถไฟถึงยาวไปเลยครับ ตอนนี้ยังมีไปถึงนู่นไหม ผมร่องรอยยังมีอยู่ ร่องรอยอารยธรรมของถนนรางรถไฟทุ่งระเบิดยังมีอยู่ครับ ต้องเรียนว่าก่อนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจะไปเปิดรถไฟท่านลงเรือกันเชียงนะท่านเขาเรียกว่าประทับแรม ค่ะ ในเกาะกลางแม่น้ำตรงนี้แหละ แล้วก็ลงเรือกันเชียง ไปเปิดรถไฟ การเปิดรถไฟทั่วไปก็คือต้องเปิดจากหัวขบวนมาหาหางขบวน ค่ะ แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลือกที่จะเปิดรถไฟสายแรกของประเทศไทย จากท้ายขบวนเข้าหาหัวขบวน เป็นสายแรกของประเทศไทยครับ อ๋อ จากท้ายขบวนเข้าหาหัวขบวน ค่ะ เป็น เพราะว่าท่านเสด็จกลับมาจากเกาะแล้วมาดูปืนเสือหมอบแล้วมาป้อมประจุนมาป้อมผีเสื้อเสร็จแล้วก็ ค่ะ ค้างแรมที่นี่แล้วเช้าก็ลงเรือเชียงเข้ากรุงเทพเลย แล้วก็ไม่มีเส้นทางรถไฟเส้นไหน ค่ะ ที่จะเปิดจากท้ายขบวน ผมกล้ายืนยันจากนักประวัติศาสตร์ และสายเดียวเลยนะคะ เป็นสายเดียวของในประเทศไทยเรา แล้วก็เป็นสายเดียวในโลกด้วยที่เปิดจากท้ายขบวน นี่ เข้า เป็น ไป เมืองประวัติศาสตร์เลยนะคะ สมุทรปราการ คุณเมธีเดี๋ยวเราไปจุดไหนกันต่อคะ ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูสะพานชมธรรมชาติ ค่ะ ครับผมแล้วก็จะพาดูพระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ป้อมผีเสื้อสมุทรสง่างามมากที่สุด เพราะจะมีพระอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ
ตรงเนี้ยสะพานเนี่ยเป็นสะพานชมธรรมชาติสมัยนี้นะครับ ค่ะ แต่เมื่อสมัยก่อนหน้านี้เป็นสะพานลำเลียงทุ่นระเบิด อ๋อ จากเมื่อสักครู่นี้อาคาร ครับ เมื่อสักครู่นี้ ครับ เลย นี่ไงมองไปเห็นหอชมเมืองด้วย ครับครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าป่าชายเลน ความเป็นธรรมชาติ ครับ อืม เห็นไหมเสียงนกได้ยินไหม ได้ ค ยิ รั น บ เสียงนกแล้ว ครับผมต้นตรงกลางต้นใหญ่แล้วก็ในป่าเนี่ยมันจะแฝงด้วยประวัติศาสตร์ไปด้วยนะครับ ค่ะ ข้างในป่าจะมีเสาสายล้อฟ้าอีก1ต้น โอ้ ครับยังมีอีกหนึ่ง เอ๊ะ ต้น ทำ ค ไม รับ ต้องมีเยอะพี่ ที่นี่คลังทุ่นระเบิดนะครับ คือต้องล่อออก ล่อ เพื่ อ ความ อก ปลด มา ภัย ออกมาปุ๊บเราวิ่งเลยระเบิดตรงนู้น เมื่อกี้ผมเห็นตรงนู้น1 2 ครับ 3 สายล่อฟ้าเยอะมาก 3ต้นครับ1 2 3ข้างในครับเปี้ยงมาปุ๊บต้องไปพาในป่าเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เรามีพื้นที่ป่าสักกี่ไร่คะที่นี่ พื้นที่ทั้งหมดป้อมพิเซอร์ทั้งหมดมีทั้งหมด30 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวาแบ่งเป็นเขตยุทธศาสตร์ประมาณ 10 ไร่ อืม ข้างหลังนี่ประมาณ 20 ไร่ครับ อ๋อ ครับ เอามีรังผึ้งด้วยครับ ไหน อันนี้พึ่งหลวงครับผม โอ้ พึ่งล้างครับ ที่นี่จะมีพึ่งหลวงประมาณ4รัง อ๋อ ก็จะคุ้นเคยกันครับไม่ค่อยต่อยทหาร ค่ะ ครับ อ้าวแล้วเราไม่ได้เป็นทหารนะแล้วค้างคาวแม่ไก่นี่ต้องไปอีกลึกไหมคะ ทางเดินตรงเนี้ยอยู่ประมาณ 500 เมตร อยู่ประมาณ 500 เมตร แต่ว่าเราจะเปิดเข้าไปประมาณสัก100 เดียว แล้วเราจะพอเห็นไหมคะ เห็นเดี๋ยวถ้าจะเห็นต้องไปดูตรงสะพานนู่นครับจะเห็นชัด อืม พี่อยากเห็นนักข่าวใช่ไหมข้างหน้าพี่อะเดินไปอีกนิดนึงซ้ายมือดำๆทั้งหมดนั่นแหละพี่ กลับไปเรื่องเก่าครับเรื่องคลังทุ่นระเบิด เวลาระเบิดตุ้มฟ้าผ่ามันจะมาลงที่นี่ครับเนี่ยคนคิดคนเก่าไม่ธรรมดานะ ไหนเสาต้นไหนอ๋อนั่นไง นี่ไงครับมันจะลงต้นนี้ครับ มันจะลงต้นนี้จะไม่มีปูนสังเกตไหมครับ กล้องหน่อย ต้นนี้จะไม่มีปูนล้อมรอบ ลงดินไปเลย คือจะบังคับลงดินเลย ที่บอกที่นี่จะมีเสาสายล่อฟ้าเยอะมาก 3 ต้นครับ อ่าสามต้น ข้างในเป็นเสาสายไฟฟ้าที่มีปูนกั้น ค่ะ ตรงนี้จะลงดินเลย อืม ตุ้มต้องลงที่นี่ครับ จะไม่ระเบิดข้างในเด็ดขาด อืม วันนี้การเดินทางมาป้อมผีเสื้อสมุทรทำให้เราได้รับความรู้มากเลยนะคะ แต่คุณเมธีบอกว่านอกจากป้อมผีเสื้อสมุทรแล้ว ถ้าจะให้ครบจริงๆ เราจะต้องเดินทางไปอีก1 ป้อม นั่นคือป้อมพระจุลจอมเกล้าซึ่งตรงนี้เรานั่งรถไปประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะ เนี่ยเราตอนเดินยืนอยู่ในเรือหลวงแม่กลอง ค่ะ ป้อมพระจุลจอมเกล้า และ ครับ นี่ด้านหลังเรา ปาก คือ อ่าว ค่ะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าตรงเนี้ยคือเป็นปากอ่าวหลัก ค่ะ กิโลเมตรที่ อืม 1 จากที่นี่ไปป้อมผีเสื้อสมุทรก็คือ 9 กิโล ค่ะ และที่บ ร่ อ อก ง ว่า น้ำ จุดนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์เลยในอดีต ใช่ครับ นะคะ เพราะทางนี้จะเห็นปืนเสือหมอบ7 กระบอกอยู่ด้าน โอ้ นี้ นี่ปืนเสือหมอบ7 กระบอกอยู่ทางนี้เลย ครับผมแล้วก็จะมีพระอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 5 อยู่ตรงนี้ครับผม ค่ะ แล้วเรือแม่กลองตรงนี้นี่คือไฮไลท์เลยเหมือนกัน ใช่ครับ ค่ะ วันนี้ก็ผมพามาเที่ยว2 ที่ โอ้โห ครบแล้ว คื นะ อ ครับ ถ้าไม่มาที่นี่นี่คือกลับบ้านไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับ สำหรับการเดินทางมาย้อนประวัติศาสตร์ของเราในครั้งนี้ทำให้เราหวนรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต ถึงแม้จะมีหลายสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้คนไทย แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความภาคภูมิใจในการเป็นนักสู้ของบรรพบุรุษไทยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมสนใจเดินทางเพื่อย้อนชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านหน้าเลยนะคะ เข้าชมฟรีค่ะ ยกเว้นหากต้องการวิทยากรนำชมเป็นหมู่คณะ หรือนั่งเรือรอบเกาะบริเวณป้อมผีเสื้อสมุทรตรงนั้นถึงจะมีค่าใช้จ่ายค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวป้อมผีเสื้อสมุทรและป้อมพระจุลจอมเกล้านะคะ และทิ้งท้ายวันนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมสนับสนุนการทำงานช่องของเราด้วยการกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ รวมถึงฝากกดติดตามนะคะ และสำคัญที่สุดฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราค่ะ วันนี้ดิฉันกนิกา ปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ